เรามาจุดชมวิวเขาสามมุกลมแรงค่ะสุนัขอาบแดดมาแดดเดียวสุนัขตัวนี้อาบแดดอยู่นะคะมันมีความสุขดีนะแม่หมาตัวนี้จะได้นั่งอาบแดดตรงนี้ก็เลยหมาแดดเดียวเต็มไปหมดเลยค่ะตามซอกก็มีแต่ว่าอากาศดีมากโอ้ยมีความสุขมากเลยนะบอกเดี๋ยวใช้กล้องหนูถ่ายหมาแดดเดียวค่ะนอนเต็มไปหมดดูหน้ามันมีความสุขมากเลย